แล้วก็ใส่น้ำมันเจียวใส่หอมเจียวใส่หอมสับนะครับให้มันสุกนิดหนึ่งก็ใส่เครื่องมีหัวไชโป๊เต้าหู้แล้วกุ้งแห้งแค่ขิงมันเป็นตามด้วยเส้นครับน้ำซุปครับปลาครับก็จะผัดผัดปลาเส้นจะนิ่มเลยครับแต่ว่าเส้นนิ่มแล้วก็ตามด้วยน้ำซอสปรุงรสครับเส้นแห้งดีหน่อยแล้วก็ตามด้วยไข่ครับปรุงแล้วเป็นตาลเลยเสร็จแล้วครับเอามาหน่อยติดนี่ไหลวะยังไงติชมนะคะรับรองว่าฟังทุกเรื่องวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ